แล้วก็มาพบกันอีกกับช่อง JN Inspiro เพื่อนๆเคยขับรถเร็วๆแล้วรู้สึกว่ารถมีเสียงดังหรือมีการสั่นไหมครับถ้าเคยแสดงว่าคุณกำลังเจอกับความถี่สั่นพ้องหรือ resonant frequency ที่รถเรากำลังแสดงออกมาให้คุณเห็นและความถี่สั่นพ้องมันคืออะไรล่ะเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจกันก่อนว่าทุกวัตถุนั้นมีความถี่ธรรมชาติเป็นของตัวเองครับนั่นหมายความว่าความถี่ที่วัตถุนั้นจะสั่นได้ดีที่สุดโดยไม่ต้องใช้แรงมากเหมือนกับเวลาที่เราดีดกีตาร์หรือเคาะถ้วยชามเซรามิกมันก็จะมีการสั่นและมีเสียงในโทนเดิมๆออกมาอย่างสม่ำเสมอแต่ถ้าเอาไปวางใกล้ๆสิ่งอื่นแล้วสิ่งนั้นมีความถี่ธรรมชาติที่ตรงกันเช่นของแบบเดียวกันอีก1ชิ้นมันก็อาจจะสามารถทำให้วัตถุนั้นสั่นตามได้โดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสเลยด้วยซ้ำถ้าหลายคนนึกไม่ออกอาจจะลองนึกถึงการทดลองวิทยาศาสตร์ตอนประถมอย่างซ่อมเสียงวัตถุโลหะรูปตัว Y ที่เวลาเราเอาแท่งหรืออะไรบางอย่างไปกระแทกมันแล้วมันจะสั่นด้วยความถี่หนึ่งออกมาและหากเราเอาซ่อมเสียงอีกอันมาวางใกล้ๆมันก็จะสั่นตามซ่อมเสียงอันแรกที่เราเคาะไปและนี่แหละคือการสั่นพ้องเมื่อคลื่นภายนอกไปตรงกับความถี่ของวัตถุนั้นๆก็จะตอบสนองออกมาอย่างรุนแรงหรือเป็นการสั่นที่เพิ่มขึ้นแบบควบคุมไม่ได้โดยการสั่นนี้อาจดูธรรมดาแต่เมื่ออยู่ในโครงสร้างทางวิศวกรรมแล้วอย่างเช่นสะพานอาคารสูงหรือเครื่องจักรหนักๆมันไม่ใช่เรื่องเล่นเลยถ้าแรงสั่นจากภายนอกอย่างเช่นลมเสียงหรือแรงสั่นสะเทือนที่ตรงกับความถี่ของโครงสร้างมันสามารถทำให้เกิดการสั่นที่ขยายขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดโครงสร้างนั้นอาจเสียหายพังหรือถล่มได้เลยอย่างเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่เป็นที่จดจำมากที่สุดก็คือเหตุการณ์สะพาน Tacoma Narrows ของสหรัฐอเมริกาในปี 1940 สะพานนี้เองสร้างอยู่ตรงช่องลมระหว่างภูเขาซึ่งลมที่พัดผ่านสะพานนี้เองเนี่ยพัดมาที่ความถี่พอดีกับความถี่ธรรมชาติของตัวโครงสร้างสะพานมันจึงเริ่มแกว่งแรงขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็กลายเป็นลูกคลื่นขนาดใหญ่และสุดท้ายก็พังถล่มลงมาภายในไม่กี่นาทีหรืออย่างในประเทศไทยเราเองก็มีกรณีใกล้เคียงกันก็คือตึกสตง.โดยความถี่ที่แผ่นดินไหวณขณะนั้นเนี่ยมีการสั่นใต้ดินที่ความถี่ใกล้เคียงกับความถี่ธรรมชาติของตึกและตึกสตง.เองก็เกิดการสั่นขึ้นบวกกับโครงสร้างของตึกหลายๆอย่างที่ไม่ได้มาตรฐานเช่นเหล็กเส้นหรือผนังคอนกรีตต่างๆที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตึกจึงไม่สามารถรองรับการสั่นนี้ไหวและถล่มลงมาแบบแพนเค้กอย่างที่เราเห็นในข่าวเลยซึ่งในฐานะของวิศวกรเองจึงต้องมีการวางแผนและออกแบบเพื่อรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจเกิดขึ้นได้เพราะความเสี่ยงจาก resonance ไม่ได้เกิดจากการสั่นเพียงอย่างเดียวแต่อาจมาจากจังหวะที่พอดีกันของสองสิ่งหรือมากกว่านั้นวิศวกรจึงต้องออกแบบอาคารเครื่องจักรและระบบต่างๆให้สามารถรับมือกับแรงสั่นพ้องได้โดยมีการป้องกันได้หลายรูปแบบเลยเช่นการเลือกวัสดุที่มีความถี่ธรรมชาติให้ไม่ตรงกับสิ่งแวดล้อมที่วัตถุนั้นต้องเจออย่างเช่นลมที่อาจจะปะทะกับหน้ารถยนต์แรงลมที่ผ่านตัวอาคารตึกสูงหรือแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องจักรอื่นๆที่อาจส่งผลต่อตัวอาคารหรือเครื่องจักรในบริเวณใกล้เคียงอาจมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมอื่นๆอย่างเช่น damping เพื่อลดแรงสั่นเช่นยางหรือสปริงอย่างในตึกไทเป 101 ที่บริเวณชั้นบนของอาคารก็มีการติดตั้ง Joule Mass Damper หรือลูกตุ้มถ่วงสมดุลขนาดยักษ์ที่หนักกว่า660ตันที่ช่วยลดแรงสั่นจากลมและแรงจากแผ่นดินไหวได้หรืออย่างในรถไฟความเร็วสูงเองวิศวกรก็จะมีการออกแบบให้ตัวรถมีช่วงล่างที่สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้เพื่อไม่ให้เกิดการสั่นพ้องระหว่างรางกับตัวรถหรือลมที่ปะทะระหว่างตัวรถด้วยเพราะหากรถไฟความเร็วสูงมีการสั่นระหว่างการทำความเร็วอยู่แน่นอนว่าโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ก็คงสามารถเกิดขึ้นได้แน่ๆแล้ววิศวกรจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอะไรจะสั่นตอนไหนแน่นอนว่าทุกโครงสร้างเราสามารถตรวจสอบได้ว่าวัตถุนั้นๆมีการสั่นที่ความถี่ไหนโดยใช้เทคนิคการจำลองอย่างเช่น Finite Element Analysis เป็นการจำลองโครงสร้างเป็นโมเดลคณิตศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าตัวนี้เองเราเอาไว้ใช้หาความเป็นไปได้ของโครงสร้างได้หลากหลายรูปแบบเลยทั้งแรงบิดการรับน้ำหนักการกระจายความร้อน
รวมไปถึงการสั่นพ้องที่ว่าด้วยหรือเป็นการทดสอบกับโมเดลจำลองโดยการยิงคลื่นเสียงหรือแรงสั่นสะเทือนไปที่วัตถุจำลองเหล่านั้นแล้วก็วัดการตอบสนองที่เกิดขึ้นว่ามีความถี่สั่นพ้องที่ความถี่เท่าไหร่แน่นอนว่าเรื่องความถี่สั่นพ้องคือบทเรียนสำคัญที่จะบอกเราว่าแม้แรงเล็กๆแต่ถ้ามีการตรงจังหวะกันมันก็สามารถทำให้เกิดสิ่งใหญ่ๆพังลงได้ในพริบตาไม่ว่าจะเป็นสะพานตึกสูงหรือแม้แต่ซ่อมเสียงเล็กๆและที่คนไทยจดจำไม่หายอย่างตึกสตง.พังถล่มทั้งหมดนี้คือเครื่องเตือนใจว่าการออกแบบนั้นเราไม่ควรมองข้ามเรโซแนนซ์ไปเลยและหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจเรื่องความถี่สั่นพ้องได้มากขึ้นและอาจเป็นคำตอบในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้อาจจะไม่ได้ยาวมากแต่แน่นอนว่าหลายสิ่งหลายอย่างอาจเป็นเหตุการณ์ที่เราเจอในชีวิตประจำวันอาจเป็นปัญหากับเราหรือสร้างความน่ารำคาญใจที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้แต่ในความหาคำตอบไม่ได้นี้เองก็อาจจะสามารถอธิบายได้ทางหลักการทางวิศวกรรมหรือทางวิทยาศาสตร์บางอย่างดังนั้นถ้าไม่อยากพลาดสิ่งที่น่าสนใจทางวิศวกรรมแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ